โหเมื่อกี้นี่เป็นน้ำมันเน่ามากไอ้พัมประสาทมันก็ใช้ระบบไอ้คนนั่งฟังวิดีโอก็ไอ้นี่ของขึ้นมาอีกแล้วบอกใช้ระบบปั๊มที่แบบใช้กาอะไรนะกาเทอร์โทใส่น้ำมัน30เท่าจะแข็งตายมากปั๊มแบบวิ่งสามากครับ